ลาเรากินโยเกิร์ตอ่ะมันจะกระปุกเล็กๆใช่ไหมแล้วแบบว่าอยากกินอีกเยอะๆไหมเนี่ยวันนี้เราอ่ะจะมาทำโยเกิร์ตหม้อใหญ่วันนี้เราจะมาทำโยเกิร์ต1 หม้อกินทั้งบ้านก็วัตถุดิบในการทำโยเกิร์ตก็คือโยเกิร์ตแต่ว่าต้องเป็นรสธรรมชาติถ้าเป็นรสที่แบบว่ามีการปรุงแต่งมานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนมสดเป็นนมสดพาสเจอร์ไลซ์ซึ่งนมสดพาสเจอร์ไลซ์เนี่ยที่เราเลือกเพราะว่ามันเป็นนมที่แบบว่าผ่านอุณหภูมิความร้อนเนี่ยต่ำกว่า100 องศาทำให้ยังมีจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตเนี่ยลงอยู่ ก็ขั้นแรกนะเราจะมาอุ่นนมกันก่อนเปิดได้ว้าวก็เดี๋ยวเราก็จะเทนมลงไปในหม้อเวลาเราอุ่นเนี่ยเราก็ไม่ต้องอุ่นให้มันร้อนมากเอาแค่แบบว่าเราเอานิ้วจิ้มลงไปแล้วรู้สึกว่ามันอุ่นๆเข้าก่อนเคยเห็นชาชักปะก็เดี๋ยวเราจะคนนมเพื่อไม่ให้นมที่อยู่ตรงก้นหม้อเนี่ยมันจะร้อนเกินไปเพื่อให้มันแบบอุ่นเข้ากันเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะอุ่นแล้วดิจุ่มไปก็ไม่แบบว่ารู้สึกว่าร้อนนะก็ตอนนี้มันอุ่นแล้วใช่ไหมแล้วก็ปิดไฟที่เราตั้งไว้แล้วก็ใส่โยเกิร์ตเข้าไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันโอเคก็เราจะใส่โยเกิร์ต2 กระปุกจริงๆมันไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าเราจะต้องใส่โยเกิร์ตไปแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับความชอบว่าเราชอบเปรี้ยวมากหรือเปรี้ยวน้อยถ้าเปรี้ยวมากเราก็ใส่เยอะถ้าเปรี้ยวน้อยเราก็ใส่น้อยแล้วพอใส่ลงไปเราก็คนให้มันเข้ากันการทำโยเกิร์ตอ่ะมันก็เหมือนเป็นการแบบว่าเลี้ยงจุลินทรีย์ให้มันมากขึ้นโดยการที่แบบว่าเราเลี้ยงมันด้วยนมก็หลังจากที่เราคนให้โยเกิร์ตกับนมมันเข้ากันแล้วใช่ไหมเราอ่ะก็จะปิดฝาแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ 6-12 ชั่วโมงโดยที่เราอ่ะจะไม่แช่ตู้เย็นแล้วก็ไม่ขยับมันแล้วก็ไม่เปิดฝามันด้วย แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันจะกินได้ไหมก็ตอนนี้เราได้ตั้งโยเกิร์ตไว้ครบ 12 ชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลเป็นยังไงบ้างว้าวมันดูเนียนนุ่มมากเลยนะดึงๆด้วยเนี่ยมีกลิ่นหอมเหมือนโยเกิร์ตที่แบบว่าเราซื้อตามร้านเลยนะว้าวเนื้อมันเนียนนุ่มมากเลยอ่ะนุ่มอร่อยก็ถ้าใครอยากกินโยเกิร์ตเยอะๆนะก็อย่าลืมลองทำกันดูนะทำง่ายมากๆเลยก็อันเนี้ยเราตักโยเกิร์ตใส่กระปุกแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปให้เพื่อนบ้านเพราะว่ามันเยอะมากทั้งหม้อน่าจะกินไม่หมดเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยดูก็โยเกิร์ตอันนี้ก็จะมีความเปรี้ยวของโยเกิร์ตเยอะหน่อยเพราะว่าเราใส่โยเกิร์ตไป2 กระปุกถ้าสมมติว่าใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่โยเกิร์ตเยอะหน่อยถ้าใครชอบแบบไม่ค่อยเปรี้ยวก็ใส่แบบน้อยๆก็ได้โอเคก็ถ้าใครชอบกินโยเกิร์ตเยอะๆก็อย่าลืมลองทำกันดูนะคะทำง่ายมากๆแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย